เริ่มกันเลยบทที่3นะครับบทที่3เป็นเรื่องไซโพเมตริกชาร์ตครับไซโพเมตริกชาร์ต of air แล้วก็คอนแล้วลมแอร์ลมออก ดิชั่นนิ่ง ลมออก โปรเซส โอเคเลย เพราะอย่างนี้บทนี้นะครับ เราจะพูดถึง property ต่างๆของอากาศที่อยู่ในห้องที่เราจะทำความเย็นนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือค่าความชื้นครับ specific humidity 1 specific humidity หาได้จาก2สูตรครับโอเมก้าเท่ากับ mv ส่วนด้วย ma กับโอเมก้าเท่ากับ 0.622 pv ส่วนด้วย p ลบ pv นะครับมาตอนแรกครับเราต้องรู้จักตัวแปรก่อนนะครับ อะไรนะครับที่ห้อย v ห้อย v จะเป็นของเวเปอร์ครับก็คือของเวเปอร์เสร็จแล้วถ้าอะไรเป็นของตัว A นะครับจะเป็นของไดแอร์ครับ ไอ้น้ำในอากาศแห้ง ไดแอร์คุณอิงเข้าใจไหมครับ โอเค ต่อไปนะครับ P คนยังอิง P นี่คือ P ของความดันที่โจทย์บอก แต่ส่วนมากจะเป็น P เท่ากับ PATM นะครับ มันเท่ากับ 101.325 กิโลปาสคาลตัวแปรแรก เราได้รู้จักแล้ว อันนี้คือค่าความชื้นนะครับ specific humidity คือบทนี้นะครับ เราจะเน้นศัพท์ภาษาอังกฤษ เพราะว่าอาจารย์ออกข้อสอบเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วเขาจะถามเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งถ้าเพื่อนใครคนไหนต้องจำชื่อกันไปด้วยนะครับ เช่นความชื้นนี่ก็คือ specific humidity ต่อไปนะครับ เอาดิเข้าห้องไป relative humidity relative humidity หรือฟรีผมลองเขียนอันนี้คือโอเมก้าหรือฟรีซึ่งฟรีก็จะหาได้จาก2สูตรฟรีเท่ากับ mv ส่วน mg หรือเท่ากับ pv ส่วนด้วย pg pv ส่วนด้วย pg แล้วก็ถ้าเรารู้โอเมก้านะครับถ้ารู้โอเมก้าเราจะหาฟรีได้ครับจากสูตรโอเมก้าคูณ p ส่วนด้วย 0.622 บวกโอเมก้าคูณ pg กับอีกสูตรหนึ่งครับถ้าเรารู้ฟรีจะหาโอเมก้านะครับมันจะเท่ากับ 0.622 ฟรี pg ส่วนด้วย p ลบฟรี pg อันนี้สำคัญครับ2สูตรนี้สำคัญอันนี้รู้โอเมก้าหาฟรีอันนี้รู้ฟรีหาโอเมก้าครับต่อไปอีกตัวหนึ่งคือผมลืมบอกว่าพวก PG นี่คืออะไรนะครับ PG มันเท่ากับ PSAT at T นั้นๆนะครับมันคือ PSAT at T เปิดได้จากตาราง A4 ในหนังสือ
ในหนังสือเทอร์โมไดนามิกนะครับ A4 ในหนังสือเทอร์โมนะครับในเทอร์โมแสดงว่าไปพออย่างนี้ครับอันนี้คือตัวแปรหลักๆ2ตัวที่เราจะมาเชื่อมกันแต่สุดท้ายครับที่โจทย์ถามบ่อยๆนั่นคือเขาหา h ครับหา h ของอากาศณขณะนั้นซึ่ง h ของอากาศของขนาดนั้นมันเท่ากับ HA บวกโอเมก้า HV โดยที่ เอนโทรปีนะ ใช่ HA มันเท่ากับ1.005 T บวกด้วยโอเมก้าปุ๊บ HV นะครับมันมีสูตรตายตัวนะครับผมเลยย้ำเป็นสูตรเดียวเลยนะครับ501.3นะครับบวกด้วย1.82 ครับคูณ T อันนี้คือสูตรสำเร็จในการหา H ได้เลยครับเอาอุณหภูมิหน้าที่ตรงนั้นมาใส่เราก็จะได้ H ไม่ต้องแปลง2.3ใช่ไหม ก็อันนี้เป็นเซลเซียสได้เลยครับอันนี้ใช้เซลเซียสได้เลยใช้เซลเซียสได้เลย ก็ถ้างงว่าสูตรนี้มาไงนะครับให้ไปเปิดชีทของอาจารย์นะครับมันมีอยู่เขียนว่า entropy นะครับอันนี้ของ entropy เป็นคาร์บอน ผมลืมบอกหน่วยของ specific humidity นะครับหน่วยเป็นกิโลกรัมน้ำนะครับต่อกิโลกรัมไดแอร์ครับโอเคอันนี้ก็หน่วยของ H นะครับก็เป็นกิโลจูลเปอร์กิโลกรัมไดแอร์เห็นไหมครับเราจะมีต่อกิโลกรัมไดแอร์หมดเลยเราถึงเปิดตารางเทอร์โมไดนามิกตรงๆไม่ได้ครับในเวลาหา H เดี๋ยวก็เพื่อนก็จะรู้โจทย์ว่าโจทย์มันหาอะไร ต่อไปนะครับดิวพอยต์ ว่าคืออะไร จุดที่น้ำมันควบแน่นนะครับอากาศมันควบแน่นเป็นน้ำนะครับดิวพอยต์มันก็คือ T sat ครับแอดที่ความดัน PV นั่นแหละโอเคถึงตรงนี้ไม่เข้าใจตรงไหนไหมครับคุณอิงไม่มีใช่ไหมครับต่อเลย ไม่เลย ไม่เลยใช่ไหมครับ แล้วก็ ตอบอย่างนี้ก็น่าจะรู้แล้วพูดอะไร มาแล้วครับ ที่สำคัญคืออีกหนึ่งตัว คือต้องทำใจนะครับ ข้อนี้คือสูตรเยอะจริงๆครับ มันลิงก์กันไปลิงก์กันมาหมดครับ มันมีอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือ P รวมนะครับ มันเท่ากับ PA บวก PV นะครับ ก็คือ P ที่เราวัดได้จากอากาศนะครับ มันจะรวมกับของอากาศแห้งกับอากาศที่เป็นไอน้ำครับอันนี้ก็สำคัญพองี้เราดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ ตัวอย่างนะครับ มีห้องขนาด5 คูณ 5 คูณ 31ปุ๊บซึ่งมีอุณหภูมิ T เท่ากับ25 องศาเซลเซียสและมีความดันนะครับ P เท่ากับ100 กิโลปาสคาลเขาบอกว่าเขาให้ relative relative เจอคำว่า relative คือฟรีนะครับ relative humidity of 70% นะครับก็ 70%ขอโทษครับ 75% 75% ซึ่งโจทย์เขาหาทุกตัวเลยครับหา1หา PV 2หาโอเมก้า3หา entropy 4หามวลของอากาศนะครับและมวลของไอ้น้ำซึ่งโจทย์ข้อนี้ครับจะเป็นพื้นฐานในการหาของบทที่4ด้วยนะครับเราก็ลองดูว่าทำกันยังไงเริ่มแรกครับ
เริ่มแรกโจทย์เขาหา p นะครับ ซึ่งเรารู้ว่ามีสูตรหนึ่งเขาให้ relative มา เราทริกนะครับ เวลาเราดูครับ เราต้องดูว่าโจทย์ให้อะไรมาครับ โจทย์ให้อะไรมามากที่สุด แล้วเราค่อยไปจับดูกระสูตรอ๋อมันให้ฟรีกับ p มา ให้ฟรีกับ p มา อะไรมีทั้งฟรีทั้ง p ครับ คือสูตรนี้ครับ ใช่ไหมแสดงว่าผมจับฟรีเท่ากับ PV ส่วน PG ฟรีมันเท่ากับ PV ส่วน PG แสดงว่า P เราจะได้ PV แล้วครับ PV เท่ากับฟรีคูณ PG แทนค่าครับ 75% คือ 0.75 นะครับ แล้วก็ PG ครับไปเปิดตารางครับ 25 องศาครับ 25 เป็น PZ นะครับ เปิดมาได้แล้วเท่ากับ 3.1698 นะครับกิโลปาสคาลพอล็อกกดเครื่องคิดเลขครับ เราก็จะได้ค่าเป็น 2.37735 ครับกิโลปาสคาลเราเคลียร์ข้อที่ 1 เคลียร์ข้อที่ 1 แล้ว ต่อไปนะครับ ข้อ 2 เขาหาความชื้น specific humidity หา specific humidity โอเมก้าครับเท่ากับของแอร์นะ 0.622 PV ส่วนด้วย P ลบ PV PV เราได้แล้ว P ก็คือโจทย์ให้มาครับเท่ากับ100แทนค่าครับไม่ยาก เท่ากับ1 ATM ไหมครับ ใช่ครับ1 ATM แต่โจทย์ข้อนี้เขากำหนดมา อ๋อ ให้เป็น100ธรรมดาถ้าโจทย์ไม่บอกนะครับ มันจะเป็น P เท่ากับ ATM ครับ อันนี้คือโจทย์เขาน่าจะประมาณมา P ATM มันเท่ากับ101.325โอเคเราก็แทนค่าไปแล้ว 0.622 PV ก็คือ 2.37735 กิโลปาสคาลหน่วยอย่าลืมนะครับ ส่วนด้วย 100 กิโลปาสคาลลบด้วย PV ก็คือ 2.37735 กิโลปาสคาลพอเรากดเครื่องคิดเลขนะครับกิโลปาสคาลมันจะตัดกันหมดเลย ก็จะได้ค่า specific humidity เท่ากับ 0.01151นะครับ กิโลกรัมน้ำต่อกิโลกรัมไดแอร์ซึ่งโอเมก้านะครับ ถ้าเพื่อนสับสนนะครับ ว่าเราจะเลือกใช้โอเมก้าไหนดีนะครับ มันมีทั้งโอเมก้าที่รู้ฟรีอันนี้เราก็ใช้ได้สูตรนี้ครับ สูตรนี้โอเมก้าที่รู้ฟรีเราก็สามารถหาคำตอบได้เท่ากันครับลองดูนะ ลองดู ถ้าใช้สูตรเมื่อกี้นะครับโอเมก้าเท่ากับอันนี้ผมพิสูจน์ให้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำตรงเมื่อกี้เสร็จแล้วก็เราก็ได้คำตอบแล้วครับ อันนี้ผมให้ดูว่าเวลาเลือกสูตรนะครับ มันก็ได้เหมือนกัน PG ส่วนด้วย P ลบฟรี PG ซึ่งเรารู้แล้วครับว่าตรงเนี้ยมันก็คือ PV ครับคือเพื่อนก็สามารถใช้สูตรเนี้ยเพื่อหาคำตอบเดียวกันได้ครับถ้าเราใช้สูตรนี้ครับเพื่อลองไปกดดูนะครับมันก็จะได้เท่ากันครับกดดิเท่ากันครับแต่หน่วยเหมือนเดิมครับกิโลกรัมน้ำครับต่อกิโลกรัมไดแอร์พอเราได้ specific humidity แล้วข้อ 3 ครับเขาหา H ซึ่ง H คือ entropy ครับ entropy เมื่อกี้มันคือ HA บวกโอเมก้า HV ครับแสดงว่าเราก็แทนค่าสูตรลัดผมเลยก็ได้ 1.005 ครับคูณ T บวกโอเมก้าคูณ 2501.3 บวก 1.82 คูณ T ครับซึ่ง T นี้ก็คือแทน T อุณหภูมิไปเลยครับ
ที่ 25 องศาแทนค่าครับถ้าเราแทนค่าปุ๊บเราก็แทน 1.005 คูณ 25 บวกกับโอเมก้าเราได้แล้วครับ 0.01515 ครับ คูณกับ 2501.3 บวก 1.82 คูณ 25 ครับ พอเรากดคลิกเลขครับ เราจะได้ค่า h แล้วครับ เป็น 63.709 ครับ กิโลจูลต่อกิโลกรัมไดแอร์พออย่างนี้ครับ เราเคลียร์เกือบหมดแล้ว เคลียร์2เคลียร์3เหลือเคลียร์4ครับ เคลียร์4เคลียร์4นี้เราต้องไปขึ้นด้วยแก๊สอุดมคติครับ ข้อ4ใช้แก๊สอุดมคติจาก PV เท่ากับ M RT แสดงว่าถ้า M มันจะเท่ากับ PV ส่วนด้วย RT ถ้าเป็นของไดแอร์นะครับ ถ้าเป็นของไดแอร์เราก็ค่อยเป็น MA เท่ากับ PA นะครับ VA ส่วน RA แล้วก็ T แห้งก็ของแห้งทุกตัวครับ แต่ห้องของเรานะครับเป็น V ของเรานะมันคือ3คูณ5คูณ5ครับมันได้เท่ากับ75 เมตรกำลัง2 PA กำลัง3ครับกำลัง3 sorry ครับ PA กำลัง3ซึ่ง PA นะครับ PA เราได้มาหรือยังนะครับเราได้แต่ PV เรารู้ว่า PA เราเท่ากับ P ลบ PV แทนค่าครับก็เอา100ลบด้วย PV เราก็ได้มาก็คือ237735 ก็237735ครับ2.3735พอเราได้กดเครื่องเลขแล้วครับก็จะได้เป็น97.6227ครับกิโลปาสคาลเราก็เอาไปแทนในสมการ PA เราก็ได้แล้วครับเป็น97.6227คูณ75ครับลืมหน่วยครับอย่าลืมเขียนหน่วยนะครับสำคัญนะครับอย่าลืมเขียนหน่วยนะครับนี่มันหน่วยเป็นกิโลปาสคาลแล้วก็ V นะครับเป็น75 เมตรกำลัง3ก็ส่วนด้วย 0.2870298 นะครับลืมบอกไปนะครับอุณหภูมิ T นะครับต้องเป็นเคลวินเท่านั้นแสดงว่าT นี้ก็คือ25บวก273นะครับมันก็เลยเป็น298พอเราR นี่ครับเปิดได้จากตารางนะครับ A1 ของแอร์นะครับมีแอร์กับน้ มีแอร์แต่ถ้าเป็นของ RV ก็เราก็ไปเปิด A1 ของน้ำได้เลยครับ RV เปิดที่ A1 ของ H2O ได้เลยผมลืมเขียนหน่วย R นะครับผมขอโทษผมเขียนหน่อยก็ได้หน่วย R นะครับหน่วย R เป็นกิโลจูลต่อกิโลกรัมเคลวินแล้วก็อุณหภูมิเมื่อกี้298เคลวินเรามาลองตัดหน่วยกันดูนะเคลวินตัดเคลวินแล้วก็กิโลปาสคาลนะครับกิโลปาสคาลมันคือกิโลนิวตันต่อเมตรกำลัง2นะครับแล้วก็กิโลจูลมันคือกิโลนิวตันเมตรนะครับแสดงว่าเมตรกำลัง2ตัดกับเมตรกำลัง3
เสร็จแล้วกิโลนิวตันตัดกับกิโลนิวตันนะครับ เราก็จะได้มวลแล้วครับ เหลือตัวเดียวครับ คือกิโลกรัม สุดท้ายแล้วหน่วยตัดกันหมดนะครับ เพราะว่ามวลต้องหน่วยกิโลกรัม เราก็จะได้ ซึ่งกิโลกรัมนะครับ เป็นกิโลกรัมของไดแอร์นะครับ โอเค ก็เป็น 87.748 กิโลกรัมครับ เขียนไปหน่อยว่าของอากาศแห้งนะกิโลกรัมไดแอร์พอเราได้กิโลกรัมไดแอร์แล้วครับ ผมรักไก่ เพราะว่าผมรู้โอเมก้าแล้วมันมีโอเมก้าครับโอเมก้ามันเท่ากับ mv ส่วนด้วย ma ครับ ผมแปลงเป็น mv มันเท่ากับโอเมก้า ma ครับแทนค่าครับโอเมก้าเรา 0.01515 ครับ คูณกับ ma เมื่อกี้ก็คือ 87.748 นะครับ 87.748 หน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ พออย่างนี้ก็ได้แล้วครับ กดที่เลขมันจะได้เป็น 1.3294 ครับ กิโลกรัมของเวเปอร์นะฮะขอแทน H2O ดีกว่า กิโลกรัมน้ำครับ กิโลกรัมน้ำนี่เพื่อนอย่าไปเข้าใจผิดนะว่ามันเป็นของเหลวนะครับ มันอยู่ในสถานะแก๊สนะครับสถานะแก๊สนะไปกันต่อ4 ข้อจบแล้วครับ อันนี้คือการหาตัวแปรต่างๆที่โจทย์ต้องการนะครับ มี4 อันเราเคลียร์ครบทุกอันแล้วครับเราเคลียร์ครบทุกอันแล้ว ต่อไปตัวอย่างต่อไปนะครับ คือบทพวกนี้จะตัวอย่างเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าอาจารย์แกต้องเลือกมาออกข้อหนึ่งครับ ผมก็ไม่รู้ว่าอาจารย์แกจะเลือกข้อไหนมาออก ผมเลยต้องสอนตัวอย่างทุกตัวอย่างที่อาจารย์สอนไปนะครับ โอเค ก็ต่อตัวอย่างต่อไปเลยถึกๆหน่อยวันนี้เอาไปครับตัวอย่างที่หาดิวพอยต์ครับ ตัวอย่างหาดิวพอยต์ ex2 ครับตัวอย่างหาดิวพอยต์ครับโจทย์เขาบอกว่าเป็นแอร์คอนครับขอให้ฟรีมาเท่ากับ 75% และที่อุณหภูมิเท่ากับ 20 องศาเขาบอกว่าจงหาว่าอุณหภูมิที่ทำให้ได้การโคตรแนมที่เท่าไหร่ครับคือโจทย์ข้อนี้คือเขาพูดถึงริมหน้าต่างครับริมหน้าต่างเขาจะถามว่าจะเกิดฝ้าตอนไหนครับนั่นเองประมาณนั้นเพื่อนลองไปแปลโจทย์เอานะครับโจทย์อยู่ที่ตัวอย่างของอาจารย์ได้เลยลองแปลดูแต่หลักๆแล้วก็คือเขาให้ฟรีมา 75% แล้วก็พีมา 20% เพื่อหาดิวพอยต์ครับพอเราก็เริ่มเลยครับซึ่งสูตรดิวพอยต์มันคือ T dp TDP มันเท่ากับ TV at PV ครับแสดงว่าเราต้องไปหา PV มาก่อนเราไปหา PV มาก่อนอย่างเดิมครับง่ายถ้าให้หา PV โดยให้ relative humidity มาเราก็ใช้ว่า PV มันเท่ากับฟรีคูณกับ PG ซึ่ง PG ก็คือ P set at T T นี้ก็คือ20 องศาเซลเซียสครับก็แทนค่าต่อไปครับแทนค่าต่อไปเราก็จะได้เป็น ถ้าเกิดจานไม่อุณหภูมิมา ทำไม่ได้ทำไม่ได้บอกอาจารย์ครับลืมอุณหภูมิพออย่างนี้เราไปเปิดตารางเทอร์โมครับเราได้ PG เท่ากับ 2.3392 ครับแล้วก็คูณกับฟรีเลยฟรีคือ 0.75 นะครับคูณ 2.3392 ครับ
หน่วยเป็นกิโลปาสคาลโอเค คูณมาแล้วครับ มันได้ 1.7544 kPa ครับกิโลปาสคาลพอได้งี้แล้ว ซึ่งเราได้มา เราไปเปิดตาราง T ตาราง A4 นะครับ เปิดตาราง A4 เปิดตาราง A4 แต่ตาราง A4 ครับไม่มีที่ P เท่านี้ครับ เราต้องทำการอินเตอร์บูเลตหาเราต้องทำการอินเตอร์บูเลตหาอินเตอร์บูเลตหา ก็ลองเปิดนะครับ ที่อันนี้อุณหภูมิครับ อันนี้คือ P ครับ อันนี้คือที่15องศานะครับ มี P เป็น 1.7057 ครับ แล้วก็ที่ 1.7544 ครับ ไม่มีครับ เป็น DP ครับ แล้วก็ 2.3392 ครับ 20 แสดงว่า ตารางที่ปีนของคนของข้อสอง เราอินเตอร์บูเลตนะครับ ก็ TDP ลบ 15 ส่วนด้วย 20 ลบ 15 เท่ากับ 1.7544 ลบ 1.7057 ส่วนด้วย 2.3392 ลบ มันมีตัวอย่าง 1.7057 ตัวอย่างเดี๋ยวกูส่งไป พออย่างนี้ แล้วเรากดชิปโซครับ ได้ DP เท่ากับ 15.2083 ครับ องศาเซลเซียส ได้พร้อมกับ เดี๋ยวพอยต์จบครับ 20 ปี ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายของบท 3 แล้วครับ ทุกอย่าง ตัวอย่างสุดท้ายของบท 3 เป็นเรื่องเว็บเบลนะครับ เว็บเบลเทมเปอเรเจอร์ เว็บเบลเทมเปอเรเจอร์นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ คอมอยู่ใน หา เอาคอมกับแยก ความชื้นสัมผัสนะครับ หาความชื้นพูดผิดครับ หาความชื้น โดยที่เป็นแบบอะไดอะแบติกครับ อันนี้คืออุปกรณ์พิเศษนะครับ เวทปูเวทเบล เวทเบลเทมเปอเรเจอร์ มันคือท่อเหรอเนี่ย มันคือชุดอุปกรณ์ที่ข้างในมีน้ำครับ แล้วให้อากาศไหลผ่านจนความชื้นเท่ากับ 100% แล้วค่อยวัดอุณหภูมิครับ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยหาความชื้นของอากาศได้ ที่คือเครื่องอะไรวะ กระป๋องมีกระป๋องเปลี่ยน ดี200นั้นไม่ทรงใช่เลยมีด้ามจับด้วย อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอากาศผ่านน้ำแล้วเขาถือว่าเป็นความชื้น 100% เลยนี่ผมก็ไม่รู้จริงๆเพราะว่าเขาใช้หลักการ ไหนมาทำ ชุ่มชื้น อยู่ดีๆแม่งบอกว่า เอ้ย แค่อากาศไหลผ่านน้ำนะ ถือว่าเป็นความชื้น 100% เลยโอ้ผีหลอกชัดๆแต่ก็เขาเป็นทฤษฎีมาก็ต้องเชื่อครับ เดี๋ยวผมค่อยไปถามอาจารย์นะ แนะนำให้เพื่อนๆเปิดชีตอาจารย์ตาม นะครับ รูปอาจจะสวยงามกว่านี้ ครับ อืม มาครับชาบูเห็นแล้ว มาครับชาบูวันนี้วันมาครับบูชาไปกินชาบูนะครับ เอาละครับถ้าเกิดคลิป2 คลิปนี้ถ้ายอดถึงร้อยวิวเมื่อไหร่เรามีการแจกเลี้ยงชาบูนะครับ ขอโดเนทก่อนครับ นะครับกดไลค์subscribe และแชร์ให้ยอดวิวของเราแต่ละคลิปขึ้น100 วิวนะครับเราจะมีการสุ่มผู้โชคดีนะครับไปเลี้ยงชาบูกัน คือข้อนี้ครับ ขอโดเนทให้เพื่อนปัญญาหน่อย ทีหนึ่งโทรปัญญาจะเอามาเติม RV ครับทีหนึ่งร่วมช่วยกันทำมาหากินครับ โอเค แล้วก็ซึ่งผมพูดทฤษฎีหน่อย เรานอกเรื่องไปเยอะ โจทย์นะครับจะให้ T1 โอเมก้า1แล้วก็ T2 โอเมก้า2แล้วที่สำคัญครับ T2 มันต้องเป็น 100% ตลอดครับ มันเป็นอุปกรณ์พิเศษ ตายตัว อุปกรณ์พิเศษ โดยที่หลักการคือเขาจะเอาอากาศเข้าไปครับ ผ่านชุดอุปกรณ์ Direct Temperature แล้วออกมาจะได้เป็น Relative 100% นะครับ ก็คือไม่มีแห้งเลย โดยที่ T ตรงเนี้ยครับ ของน้ำที่ออกมานะครับ ก็เป็น T2 เหมือนกัน แล้วคำว่า Direct Temperature นั่นคืออีตัว T1 นี่แหละ ไอตัว T1 นี่แหละคือ
die valve temperature ก็คือเราไม่สามารถวัดอุณหภูมิกระป๋อเปียกได้อย่างที่ต้องการครับ เพราะว่าอากาศเราวัดย่ยากเราก็เลยต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้มาวัดเมื่อเทียบเพราะอย่างนี้มันมีสูตรอยู่ครับ คือเรื่องเวทเบลนะครับ สูตรมันจะเป็นสูตรเฉพาะของอุปกรณ์มาเลยครับ เราก็อย่าไปซีเรียสมัน เราก็ใช้ตามที่เขาบอกมา คือโอเมก้า1มันจะเท่ากับ CP T 2 ลบ T 1คูณบวกกับโอเมก้า2คูณ HFG 2ครับ ส่วนด้วย HG 1ลบ HF 2ครับ แล้วก็โอเมก้า2ครับ เท่ากับ 0.622 ครับ PG 2ส่วนด้วย P 2ลบ PG 2ครับ โดยปกตินะครับ ไอตัว P ตัวเดียวนะครับ หรือ P 2อะไรเนี้ย ส่วนมากเวลาเราวัดอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้ก็จะต้อง ATM นะครับ P ATM อยู่แล้ว อีฝั่งนี้ก็ต้อง P ATM อยู่แล้วครับเพราะเราวัดความชื้นในอากาศนะฮะไปอันนี้คือสูตรที่ใช้ครับ เราไปอยู่ตัวอย่างสุดท้ายของบทที่3ครับ ตัวอย่างสุดท้ายของบทที่3แต่ถ้าข้อตะกี้แกไม่ให้มาต้องไปนั่งฟาร์มเยอะอยู่นะ ใช่ ใช่เลย ใช้วิธีหาเป็นข้อ2ได้ไหมไปฟาร์มหาฟาร์มต่อไปอ่ะ ข้อไหนครับข้อตัวอย่าง3นะ ก็ได้ครับ ได้ แต่ผมว่าวิธีเมื่อกี้สั้นสุดแล้ว กลัวให้มาไม่ครบ ใช่ใช่ ถ้าให้มาคมนี่ปวดหัวนะครับ ปวดหัวจริงโจทย์ข้อ3ครับ เขาบอกว่าเป็น ถ้าเพื่อนเจอคำว่าเวทเบลนะครับ เราต้องคิดถึงข้อนี้เลยนะ of atmosphere ที่ฉันเรียกกัน ATM โจทย์เขาให้ T1 มาครับ เท่ากับ 25 องศาเซลเซียสครับ ATM แล้วก็ P เท่ากับ P ATM 101.325แล้วก็ฟรี1เท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ครับคุณนิรพัฒน์ฟรี1 ทีหนึ่งไหนวะ มีไหมมีไหม ไม่มี ไม่มีครับโจทย์ให้หาครับ sorry ครับ ผมขอโทษผมขอโทษโจทย์ให้หา แล้วก็ที2เท่ากับ15 องศาเซลเซียส เสร็จแล้ว เอาเลย คือเวทเบลนะครับ เพื่อนๆต้องรู้กันเลยว่าฟรี2นะครับต้องเป็น 100% นะครับฟรี2เป็น 100% แล้วก็ P 2ก็เท่ากับ P ATM นะครับเขามันอยู่ในอากาศเดียวกันเนาะโจทย์เขาให้หาโอเมก้า1ฟรี1และ H ของอากาศนะขณะนั้นครับ entropy พอ entropy เราลดพักผ่อนไปเราพักผ่อนอันนี้มาครับสาบุ โอเคผมเขียนพออย่างนี้ เราจะหาโอเมก้า1เราต้องรู้โอเมก้า2ครับ เราก็เลยต้องเริ่มที่โอเมก้า2เริ่มที่โอเมก้า2โอเมก้า2โอเค โอเมก้า2เท่ากับ 0.622 คูณ P G 2ส่วนด้วย P 2ลบ P G 2P G 2นะครับ เราก็ไปเปิดเลยครับ เปิดตารางของน้ำนะครับ ได้เลย ตารางของน้ำที่ P G 2แอดอุณหภูมินั้นครับ ซึ่งแอดอุณหภูมินั้นคือ15ครับ ลองเปิดดูเราก็จะได้ TG 2เท่ากับ 1.7057 ครับ จาก AC เหรอ ใช่ ตาราง AC บอกเดี๋ยวผมเขียนให้สักครู่ครับ
ลบด้วย1.7057เพื่อนๆครับเพื่อนๆอย่าลืมเขียนหน่วยกันนะ ผมก็ลืมอยู่ตลอดเลยเหมือนกันธรรมดาในนี้ต้องเขียนกิโลปาสคาลนั่นนะผมเผลอเลยเพราะว่าหน่วยมันต้องตัดกันหมดครับหน่วยต้องตัดกันหมดตรงนี้เปิดจากตาราง A4 นะจ๊ะเปิดจากตาราง A4 เปิดจากตาราง A4 เกือบแรกครับ เปิดจากตาราง A4 ของแซดนะครับat t เกือบแรกครับ พออย่างนี้เราได้กดที่เลขโบบาแล้วครับ เราจะได้เป็น 0.0106 ครับ กิโลกรัมน้ำต่อกิโลกรัมไดแอร์พออย่างนี้ครับ เราก็จะได้เป็นโอเมก้า2มาแล้ว ต่อไปเราหาโอเมก้า1ครับโอเมก้า1เขาใช้สูตรครับ CP คูณด้วย T2 ลบ T1 ดูเดียวเมื่อกี้เลย ใช่บวกด้วยโอเมก้าHFT 2ส่วนด้วย HG1 ลบ HF 2ผมลืมบอกครับ CP นะครับ เปิดที่ตาราง ทีวีที่อุณหภูมิไหน A2 ครับ ทีวีที่ไหน ของ Air ครับ ของ Air ตาราง A2 Air ครับ ของ Air มันจะเท่ากับ 1.005 คูณ T2 ครับ คือ 15 ลบ 25 บวก 0.0106 ครับ ส่วนด้วย HFG ครับ HFG อันนี้เปิดจากตาราง A4 ครับ A4 at อุณหภูมิที่2นะครับ at ที่อุณหภูมิที่2ซึ่งอุณหภูมิที่2เราก็คือ15นะจ๊ะองศาเซลเซียสนะอย่าลืมนะอย่าเปิดมั่วนะคือข้อบทเนี้ยเราจะงงว่าเราต้องไปที1ที2หรือยังไงนะครับเราต้องดูอะไรที่ที่2ครับเราต้องเปิดที่ที2หมดครับโอเคนะโอเมก้า2เราได้มาแล้วก็คือตัวนี้เมื่อกี้ผมสอนเลยไปผมขอโทษพอผมเปิดตาราง A4 แอดที่อุณหภูมิที่15องศาครับผมก็จะได้เป็น2465.4 กิโลจูลต่อกิโลกรัมอย่าลืมใส่หน่วยนะผมขอโทษอีกแล้ว CP ก็มีหน่วยนะครับ ดูด้วยนะเพื่อนนะ CP มีหน่วยนะแต่ผมไม่อยากใส่ผมเผลอเลยอีกแล้ว ดูกันด้วยนะเพื่อนนะต่อครับก็แสดงว่า254.65นะครับมันก็คือนะครับมันก็คือ HG ครับของตาราง A4 HG ของตาราง A4 เหมือนเดิม โมชั่นเลยโมชั่นแล้ว เจอกันเพื่อน at เอากระดาษขึ้นกับ at ไปติวใครอ่ะ ๆไอ้เหี้ยเราจะตัดเป็น at ทีหนึ่งครับอันนี้คือ at 25องศา at ทีหนึ่งเสร็จแล้ว F2 HF2 มันก็เป็น62.982 ครับอันเนี้ยเปิดจากตาราง A4 ครับ at T2 เห็นไหมครับเพื่อนเห็นว่ามันห้อย2ห้อย1ยังไงก็ตามนั้นเลยพอเรากดเครื่องคิดเลขตึบตับเราจะได้โอเมก้า2แล้วครับเป็นโอเมก้า1ครับขอโทษครับ
476คูณ10กำลังลบ3กิโลกรัมน้ำต่อกิโลกรัมไดแอร์พออย่างนี้เรามีสูตรหนึ่งครับที่เราใช้ตั้งแต่ยุคพุทธกาลนู่นเลย ผมเคยบอกว่าถ้ารู้โอเมก้าเราจะหาฟรีเราต้องใช้สูตรนี้ครับสูตรนี้รู้โอเมก้าหาฟรีใช้สูตรนี้เรารู้โอเมก้าแล้วเมื่อกี้คือโอเมก้า1แสดงว่าฟรีเท่ากับโอเมก้า P ส่วนด้วย0.622บวกโอเมก้า PG ซึ่งไอตอนเนี้ยเขาถามของอากาศทั่วไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองคิดนะครับถ้ามันผ่านน้ำแล้วออกไปมันจะไม่ใช่อากาศของห้องอากาศของห้องมันคือความชื้นก่อนเข้าครับแสดงว่าไอตรงเนี้ยจะเป็นของ1หมดเลยครับบอดไม้ของ1หมดเลยพออย่างนี้ P นะครับ P ตัวเดียวคือ P ที่ ATM นั่นเองแทนค่าครับโอเมก้า1เราก็แทนไปครับ6 4 7 8นะครับ6ครับผมขอโทษ6เลข6นะผมก็หล่อนตัวเองเหมือนกัน76คูณด้วยความดันบรรยากาศก็คือ101.325ครับส่วนด้วย0.622บวกโอเมก้าครับโอเมก้านี้ก็ต้องเป็นโอเมก้า1ครับก็เป็นผมลืมคูณ10กำลังลบ3แหละเพราะแสดงว่า 6.476 คูณ10กำลังลบ3แล้วก็คูณกับ PG นะครับเป็น PG แอดที่1เนาะ PG ก็คือ PZ แหละแอดที่25องศาเซลเซียสผมได้คำตอบมาแล้วก็คือเปิดมาแล้วมันได้316.98ครับ316.98พอกดเครื่องเลขเราจะได้ฟรีแล้วครับลองดูเท่ากับ0.333นะครับหรือถ้าแปลงเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เท่ากับ33%ประมาณนั้น33.3%สุดท้ายครับหาเฮดครับเฮดมันเท่ากับ HA บวกโอเมก้า HV ซึ่งผมมีสูตรลัดแล้วเนาะ 1.005 คูณ T บวกด้วยโอเมก้าคูณ 2501.3 บวก 1.82 คูณ T แสดงว่าเราก็แทนค่า T ไปครับอันนี้เขาหาของอากาศรวมใช่ไหมครับของอากาศในห้องแนวคิดเดิมกับฟรีเลยครับอากาศเดิมในห้องมันก็คือ T1 นั่นเองแสดงว่า T ที่เราต้องใส่เนี่ยคือ T 25องศาทันไหมอีกไม่ทันบอกนะย้อนได้นะคือบทนี้ครับแทนสูตรอย่างเดียวครับแต่คุณต้องเปิดตารางมาให้ถูกก็1.005เลขถูกจัด25บวกโอเมก้า1เมื่อกี้ได้มาเท่าไหร่วะอีกเด้ากูเลย6.476 เดี๋ยวก็ไม่เจอหน้าแล้ว 6.476 คูณ10กำลังลบ2501.3 บวก 1.8 คูณ 25ก็ได้ครับ 41.618 ครับกิโลจูลต่อกิโลกรัมไดแอร์จบแล้วครับบทที่3
บทที่สามจบแล้ว ก็วันนี้ครับ เป็นบทที่สามเป็นเรื่องบทที่ไม่ยากนะครับ ที่สำคัญคือสูตรเนี่ยครับ บทที่สามที่ผมสรุปไว้เนี่ยครับ พวกเนี้ยหน้าเนี้ยสำคัญครับ ถ้าโอนเงินเข้าบัญชีนะครับเดี๋ยวผมส่งสรุปไปให้ ไม่ใช่ เสียบัญชีไปนะ ชีหลอกให้บอล เดี๋ยว โอนเงินให้ปัญญาโดเนทปัญญา นี่ครับนี่คือผมสรุปไว้แล้ว อันเนี้ยสำคัญแล้วเลือกให้ถูกครับสำหรับวันนี้คลิปนี้บทที่3ไซโบวิทิกชาร์นะครับก็ได้จบลงแล้ว อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ แล้วก็ พบคลิปใหม่ๆ กับเราครับอิงอลาวครับ โดเนท ขอบคุณครับ ปัญญา สวัสดีครับ